สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับดับเอเชียได้นะครับแต่ว่าเวลาผมเรียนที่นี่นะครับผมเรียนดับสองแบบใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับผมสองแบบเรามีสองแบบ โอเคไหมมันมีความแตกต่างจากดับแบบนี้แล้วก็ดับแบบนี้ทำไมนะครับ ที่ดาบสองแบบเรามีตอนนี้เราจะมีอยู่ดาบสองสกุลช่างนะครับคือกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยากับกลุ่มลุ่มน้ำโขงแต่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเป็นกลุ่มของดาบสยามเป็นกลุ่มที่เขาเรียกในนักสะสมว่าดาบนะครับแล้วก็กลุ่มของดาบราช้างอันนี้จะเป็นแค่กลุ่มเกี่ยวกับราช้างคือกลุ่มสกุลช่างดาวเวียงจันทร์ครับซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นมันก็จะแยกย่อยไปอีกต่างหากซึ่งรายละเอียดมันจะเยอะมากครับแต่ตอนนี้เรามีโชว์แค่กลุ่มสกุลช่างอันนี้คือกลุ่มสกุลช่างดาวเวียงจันทร์ครับช่างดาวเวียงจันทร์ใช่อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาบหลวงเขาเรียกว่าดาบตั้งนะครับใช้ในกลุ่มพิพายราชพิธีครับถ้าเป็นแบบนี้ใน EP ที่แล้วก็มูลค่าเคยแนะนำไปแล้วนะครับนี่ก็คือกลุ่มดาบหลวงสามป้อมกีบบัวกีบ ต่อไปก็จะอธิบายเกี่ยวกับศิลปะลาวแล้วก็ศิลปะไทยแตกต่างศิลปะลาวแล้วก็ศิลปะไทยแล้วก็แตกต่างการใช้ด้วยนะครับ คือเราต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่าแต่ละสกุลช่างนั้นมันก็มีรูปแบบศิลปะของมันเอง ซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะตัวเฉพาะถิ่นซึ่งในช่วงบางช่วงเวลามันก็จะมีการเรียกว่าการไหลของรูปแบบศิลปะที่มาเข้าหากัน และก็ผสมกลมกลืนกันเป็นอย่างเป็นรูปแบบแต่ถ้าในรูปแบบของอดีตการผสมกลมกลืนกันการไหลอย่างช้าๆครับมันจะไม่แบบว่าเข้าไปหากันหรือว่าในก่อนการเดินทางก็จากทางแล้วก็ช่วงเวลาก็ช้าไปเรื่อยๆครับอย่างแรกเราคือดาบสกุลดาบลานะครับสกุลชาติเวียงจันทร์ถ้าเราไปสังเกตเจอเลยคือถัดไปนะครับถัดไปเราจะเห็นชัดเลยคืออย่างแรกเลยรูปแบบขององศาใบเป็นแค่นะครับดาวดวงนะครับครับชัดเลยนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นดาวดวงนะครับซ้ายก็เป็นดาวน้ำช้างจะเห็นสังเกตชัดเจนนะครับคือรูปแบบของใบทั้งสองใบถ้าเป็นกลุ่มดาวดวงของสยามหรือไทยแล้วครับรูปร่างโครงสร้างใบค่อนข้างตรงครับสันฐานค่อนข้างตรงใบตรงซึ่งใบตรงกับใบโค้งอย่างลาวก็มีรูปแบบการใช้งานเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปอาจจะรูปแบบตามเชิงการใช้งานหรือรูปแบบของสายวิชาซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องไปดูรายละเอียดลงไปอีกทีนึงครับแต่ถ้าเจอแบบสันฐานตรงนี่คือรูปแบบของสยามหรือไทยแล้วแน่นอนครับถ้ารูปแบบโค้งหน่อยๆคือประมาณตรงเอวช่วงนี้ตรงเอวกระดกตรงเอวตัวนี้ก็ลาวแน่นอนแต่จะเป็นลาวคุณนะเราต้องไปดูรายละเอียดตรงนี้ครับมารูปแบบด้ามถ้าเป็นสามป้อมนี่สยามแน่นอนจะมีรูปแบบของคือตามความเชื่อคติพราหมณ์ที่จะมาจากสัตว์อยู่แฝงเลี้ยงอยู่ในตัวรูปแบบด้ามอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าลาวก็จะเป็น2ป้อมคือมีฟิตติ้งหัวกับท้ายซึ่งรูปแบบฟิตติ้งจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็จะมีลวดลายซึ่งเป็นเฉพาะทางเองซึ่งลวดลายนี้ก็จะมีในชื่อเรียกอีกต่างหากอย่างหนึ่งที่เราเจอมากก็จะเป็นลายหน้าการหรือลายพุ่มลาวแต่บางลายก็ไม่ใช่หน้าการพุ่มลาวแต่เราก็ไม่รู้ชื่อว่าเรียกอะไรนะครับมันมีชื่อเรียกเฉพาะตัวแต่องค์ความรู้นั้นคือต้องบอกว่าช่วงนี้หายสาบสูญไปค่อนข้างเยอะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าลายที่เป็นฐานคนต้องเป็นเรียกว่าลายอย่างไรตามรูปแบบของลายจะมีมัดขายชุดเรียกว่าชุดคอฟิตติ้งขายเนี่ยรูปแบบคือถ้าเป็นของเราเนี่ยรูปแบบนะครับคือเป็นสำลิดหลอดขึ้นรูปท้ายงานหลอดขึ้นรูปท้ายแล้วก็ตรงกลางจะเป็นด้ามซึ่งเป็นไม้นะครับไม้ก็จะมีถ้าเป็นบางรุ่นจะมีการท
ถักเขาเรียกว่าลายขายเพชรหรือขายฟ้าเป็นลวดถักครับทับดาวไปเลยแต่เล่มนี้ไม่มีเป็นแค่นี้จะเป็นแค่ไม้เดียวเลยครับถ้าเป็นของสยามเราสยามหรือไทยจะเป็นการถักเล่มนี้จะเป็นถักตะกุดจะมีถักตะกุดถักตะเกียบต่างๆเล่มเป็นกระถักตะกุดนะครับเป็นมีรูปแบบชัดเจนมันมีองค์ความเชื่อองค์ความรู้ของเชิงช่างที่ใส่ศึกษารูปแบบชัดเจน นั่นแหละคือ มาดูอาวุธสำหรับข้อมูลนะครับ So we have a comparison between the Siam swords and the Laos swords. Try to remember the differences between the two of them. And if you want to learn more about Thai weapons, please subscribe to my channel as well as look up the playlist for the weapons in my channel as well. ว่าโย กรุณา subscribe แล้วก็ like วิดีโอของเรานะครับ Dark